จากกรณีที่เกิดเรื่องของการกราดยิงแล้วก็วางระเบิดนะครับในหอประชุมโครคัสที่เมืองคราสโนกรอดทางตอนเหนือของกรุงมอสโกประเทศรัสเซียเมื่อคืนวันที่ 22 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาซึ่งวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับยอดตัวเลขล่าสุดผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับ137 ศพแต่ว่าถ้าตัวเลขตามรายงานสื่อมวลชนของรัสเซียตอนนี้เนี่ยคือทะลุ150 ศพไปแล้วนะครับแต่ว่าต้องรอการพิสูจน์อะไรต่างๆแล้วถึงจะประกาศเป็นทางการเนี่ยคุณผู้ชมในขณะที่ส่วนของผู้บาดเจ็บนั้นเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือ180 คนแล้วก็ยังมีคนที่บาดเจ็บสาหัสคือผู้ชมที่ไปอยู่ในฮอลล์เนี่ยคุณผู้ชมประมาณ 6,200 คนเพื่อที่จะไปดูคอนเสิร์ตของวงปิกนิกวงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวงดนตรีที่ได้รับความนิยมในสมัยสหภาพโซเวียตนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ากลับมารียูเนียนนะครับแล้วก็มาเล่นคอนเสิร์ตคนก็อยากจะไปดูนะปรากฏว่ามันเกิดเหตุชายชะกันเนี่ยคุณผู้ชม4 คนเนี่ยเข้าไปในฮอลล์แล้วก็กราดยิงนอกจากกราดยิงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับก็มีการวางระเบิดเพลิงมีการราดน้ำมันแล้วก็เหมือนกับวางระเบิดเพลิงก็เลยเกิดอาคารเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งถูกไฟไหม้ล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ทั้งหมดเนี่ย11 คนที่บอกว่ากำลังจะข้ามพรมแดนจากรัสเซียเนี่ยเข้าไปฝักยูเครน4 คนนั้นก็บอกว่าเป็น4 คนที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้การสอบสวนนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยให้การยอมรับว่าพวกตนเนี่ยได้รับการจ้างมานะในจำนวนเงินเนี่ย500,000 รูเบิล500,000 รูเบิลเนี่ยตีเป็นเงินไทยเนี่ยยังไม่ถึง 200,000 บาทนะให้มาก่อเหตุนะครับให้มาก่อเหตุล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเขามีการนำเอาผู้ก่อเหตุเนี่ยครับส่งต่อศาลผู้พิพากษาไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวผู้ต้องหาทั้ง4 คนนะครับเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันสั่งควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคมแต่อาจนานกว่านั้นจนกว่าศาลจะกำหนดไต่สวนอย่างเป็นทางการศาลระบุชื่อทั้ง4 คนแล้วนะครับคือเดเลซอนเมียโซเยฟคนแรกนะครับคนที่2นั้นไซดาคราเมียมูโรดาลีราคาบาลิโซดาคนที่3นั้นชามซิดินฟาริดูนีและคนที่4มูฮัมหมัดโซเบียเฟซอฟศาลบอกว่าเมียโฟเยฟและราคาบาซิโซดานั้นเนี่ยเป็นชาวทาจิกิสถานให้การรับสารภาพแต่ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้กล่าวว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยูเครนและกลุ่ม IS หรือว่า ISIS โคราซานหรือว่า ISK นะครับที่มีฐานอยู่ในเอเชียกลางและเอเชียใต้และอ้างอยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งนี้4 คนนั้นอาจจะต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตหากศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริงอย่างไรก็ตามเริ่มมีกระแสสังคมมากขึ้นในรัสเซียให้มีการรื้อฟื้นโทษประหารชีวิตในขณะที่สำนักงานความมั่นคงแห่งรัฐหรือว่า FSB เคยให้ข้อมูลว่าการจับกุมผู้ต้องสงสัยอย่างน้อย11 คนรวมถึงมือปืน4 คนแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยสถานะของผู้ต้องสงสัยอีก7 คนครับแล้วก็ในบางช่วงบางตอนนะคะที่มีการจับกลุ่มคนร้ายเนี่ยปรากฏว่ามันมีคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์เป็นช่วงเวลาหนึ่งคุณผู้ชมที่เจ้าหน้าที่รัสเซียเนี่ยไปจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยและปรากฏว่าหลายคลิปเนี่ยแสดงให้เห็นว่าภาพบุคคลที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะมีการกระทำที่ทุบตีผู้ต้องสงสัยเดี๋ยวจะมีคลิปให้คุณผู้ชมได้เห็นเพราะว่ามันถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์เนี่ยนะคะประเด็นสำคัญคือจังหวะหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการบังคับให้ผู้ต้องสงสัยมีการกินหูของตัวเองที่ถูกตัดออกมา Да. Что в Турции делал? Там ради документов закончился здесь граница Персика. Да, еще раз давай фамилию, имя, отчество. Фаридун Шамсидин. Год рождения? 1998 году. 900, молодец. Так, в Крокусе что делал вчера? В Крокусе застрелили. Что делал в Крокусе? เนี่ยค่ะในช่วงบางตอนนี้นะคะผู้ชายคนนี้ที่มีคราวคนนี้เนี่ยถูกจับกลุ่มแล้วก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าบางช่วงเนี่ยเขาถูกบังคับให้กินหูของตัวเองจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าชายมีคราวคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในคนร้ายตัวจริงขณะเดียวกันผู้ต้องสงสัยหลัก2 รายด้วยกันก็คือดาเลซอนมีโซเยฟแล้วก็ไซดราคามีราชาเบลิโซดาที่ถูกจับเนี่ยคือถูกแจ้งข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีและก็ก่อการร้ายหลายกระทงปรากฏว่าคนก็ไปเทียบเคียงว่าจำเลยทั้ง2 คน
อยู่ในสภาพที่มีรอยฟกช้ำเต็มใบหน้า แล้วก็หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกลุ่มนี้มีผ้าพันแผลแปะที่หูด้านขวาแต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าเป็นคนเดียวกันในคลิปหรือไม่ค่ะครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้ไปร่วมจุดเทียนที่โบสถ์โนโวโอการิโยโวเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางด้านทางการรัสเซียนั้นได้ประกาศให้เมื่อวานนี้ครับ 24 มีนาคมนั้นเป็นวันไว้ทุกข์พร้อมกับลดธงลงซึ่งครึ่งเสาทั่วประเทศรวมถึงที่สถานทูตรัสเซียในต่างประเทศด้วยด้านสถานีโทรทัศน์นั้นก็งดรายการบันเทิง1 วันเช่นกันทั้งนี้ผู้คนพากันออกไปวางดอกไม้ตุ๊กตาจุดเทียนณสถานที่เกิดเหตุเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อเหยื่อที่จากไปและสถานที่สำคัญในเมืองต่างๆทั่วรัสเซียก็มีผู้ร่วมไว้อาลัยเช่นกันรวมถึงบรรดาสถานทูตรัสเซียในต่างประเทศโดยเหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นการโจมตีที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในรัสเซียในรอบ 20 ปีผู้คนที่มาไว้อาลัยที่สถานที่เกิดเหตุนั้นแสดงความเห็นบอกว่ามันยากที่จะบอกว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ต้องเป็นศัตรูของรัสเซียอย่างแน่นอนและเป็นศัตรูของปูตินที่ต้องการทำลายเสถียรภาพและระเบียบและอำนาจรวมทั้งเขาทำสิ่งนี้เพื่อทำให้รู้สึกถึงความไม่มั่นคงเพื่อทำให้ผู้คนมีทัศนคติไม่ดีต่อผู้อพยพหรือเพื่อทำให้สังคมภายในของรัสเซียนั้นแตกแยกขณะเดียวกันนั้นด้านคณะกรรมการสอบสวนรัสเซียเปิดเผยนะครับว่าการระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตยังคงดำเนินการต่อไปขณะนี้พบเป็นศพแล้วมากถึง137 รายจำนวนนี้เป็นเด็กอยู่3 รายและยอดผู้บาดเจ็บล่าสุดอยู่ที่180 รายครับขณะที่มิโคลายโพโดยักนะคะหนึ่งในที่ปรึกษาของผู้นำยูเครนอย่างโวโลดิเมียร์เซนสกี้เนี่ยก็ออกมาพูดถึงประเด็นที่ว่าก่อนหน้านี้ที่ทางการรัสเซียมีการกล่าวหาว่ายูเครนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องมิโคลายโพโดยักบอกว่าการกระทำของรัสเซียนั้นถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระอย่างสิ้นเชิงขณะที่ข้อมูลข่าวกรองของรัฐบาลยูเครนเนี่ยมีการระบุว่าการก่อการร้ายครั้งนี้เกิดขึ้นโดยเจตนาเนื่องจากว่าเป็นการวางแผนเองโดยหน่วยข่าวกรองของรัสเซียตามคำสั่งของผู้นำรัสเซียก็คือวลาดิเมียร์ปูตินค่ะครับในขณะที่ทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนกี้ผู้นำของยูเครนก็กล่าวปราศัยผ่านวิดีโอรายวันนะครับก็บอกว่าการที่ผู้นำของรัสเซียนั้นกล่าวโทษหรือว่าเบี่ยงเบนประเด็นว่ายูเครนนั้นอยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าชัดเจนปูตินนั้นเป็นพวกอันธพาลคนอื่นๆแค่พยายามกล่าวโทษใครสักคนหนึ่งเซเลนกี้ก็บอกว่าวิธีการต่างๆของพวกเขายังเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยเห็นมาตลอดก่อนหน้านี้ทำลายอาคารกราดยิงและระเบิดและพวกเขามักหาใครบางคนมากล่าวโทษเสมอซึ่งทางด้านในส่วนของวลาดิเมียร์เซเลนกี้เองนั้นเนี่ยครับก็พยายามที่จะบอกเนี่ยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยยูเครนไม่ได้อยู่เบื้องหลังนะแต่รัสเซียนั่นแหละอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการกราดยิงประชาชนของตนเองแล้วก็พยายามโยนกล่าวโทษให้กับฝั่งของยูเครนในขณะที่ทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียออกมาตอบโต้เซเลนกี้ทันทีนะครับโดยบอกว่าเซเลนกี้นั้นเป็นประมุขแห่งรัฐเพียงคนเดียวที่บ้าพอบอที่จะกล่าวโทษรัสเซียในการก่อเหตุเหล่านี้ในประเทศของตัวเองซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยครับปูตินก็พยายามที่จะออกมาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินการในการจัดการกับคนที่ก่อเหตุทั้งอยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นการก่อการร้ายและพวกเขานั้นจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอย่างทันทีครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทางสหรัฐอเมริกาเองนะคะจะขานรับกับสิ่งที่ทางยูเครนเนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นว่ารัฐบาลของยูเครนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายจากการเปิดเผยของแอนเดรีย วัตสันโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาแล้วก็สอดคล้องกันกับกัมลาแฮร์ริสที่ทั้งสองคนนี้พูดเหมือนกันเลยว่าทางการของยูเครนเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่มีหลักฐานที่พบว่ายูเครนมีส่วนเกี่ยวข้องและยังบอกเพิ่มเติมว่า ISIS หรือว่า IS นั้นคือคนที่ต้องรับผิดชอบเพียงหนึ่งเดียวสำหรับการโจมตีครั้งนี้ยูเครนไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยทางด้านของกัมลาแฮร์ริสเนี่ยให้ความเห็นเพิ่มเติมนะคะว่า ISIS-K หรือว่า ISK คือกลุ่มที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมดโดยคำว่า K เนี่ยก็มีการกล่าวอ้างถึงโคราซานซึ่งเป็นสาขาของ IF ในอัฟกานิสถานแล้วก็ปากีสถานขณะที่กลุ่มรัฐอิสลามเนี่ยมีการโพสต์ผ่านทาง Telegram ระบุว่าการโจมตีครั้งนี้ลงมือโดยสมาชิก IS 4 คนทั้งติดอาวุธปืนกลมีดสั้นปืนสั้นแล้วก็ระเบิดเพลิงส่วนหนึ่งก็คือการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนะคะกับการสู้รบต่างๆกับอิสลามด้วยค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ